นะคะลูกสาวขับรถหาเก็บหน่อไม้ฝรั่งริมถนนริมทางกลับไปกินที่บ้านจ้าเป็นหน่อไม้ฝรั่งที่เกิดเองตามธรรมชาตินะคะเมืองที่พวกเราอยู่ถ้าเป็นริมทางแบบนี้ส่วนใหญ่ก็จะมีหน่อไม้ฝรั่งขึ้นแบบนี้ให้เก็บจ้าแต่ตรงที่เรามาเก็บกันประจำทุกปีตรงนี้มันจะมีเยอะกว่าพวกเราก็เลยมาเก็บที่นี่กันตลอดเลยค่ะคนในพื้นที่หรือฝรั่งเขาไม่ค่อยนิยมเก็บกินกันจ้าส่วนใหญ่เขาก็จะซื้อกินตามห้างตามร้านเอาจ้า